อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีสิว่าโอ้ยยังบ่ติร่มเย็นดีดีฝนตกสแมนบรรยากาศดีร่มเย็นดียังคักขนาดติดอ่าง คืมนี้แล้วมาจ้ะตำตีนไก่ตำสัวตีนไก่ผักเกษตรผักขาเก็บมาตั้งแต่ข้างบ้านผักเอียงก็ล่ะผักสวนครัวหัวกินได้คนโตมันขึ้นร่มเป็นแต่ย่างขนาดนั้นลูกน้องอยู่ไตตะแคร่พอดีเลยคือมีแล้วคือไม่แล้วเบิ่งข่าวเด็กหน่อย3 ปีนะตัวตัวเนาะหน่อย3 ปีที่ท่านรู้เรื่องอีหยังเป็นบ่ซั่นบ่จะว่าโทษบ่ได้เอากระดาษทิชชู่มาเชียงมีควันแล้วมาบอกกับไก่เราอีกอะมีควันแล้วอยู่ฟาร์มไก่แล้ว
เอามือปิดความซกมกของเจ้าของไว้สุรุ่ยสุร่ายซกมกเป็นข่อยแหละ ติดมือเจี๊ยบร่ำขาใครเบิ่งเขาคนหลงปลาอันนั้นก็จะได้ตัวก็เจ้าเนาะคันได้หลงเนี่ยมันก็หลงไปตะพื้นตะพื้นเด้ไปหาของปลาผู้เฒ่าคนบอกคือหยังเนี่ยระวังเพื่อเขาหลงถ้าเห็นฝั่งย่างไก่ก็จะไปไก่ของแต่ว่าผู้เฒ่าเขาจะว่าไปหาเห็ดแต่สมัยตะกี้หรอกไม่ไงเราบอกข่อยเห็นเครือเขาลงจะไปไก่เลือขาดเลยย่างเบ็นไปไกลๆแล้วบอกไปหาเห็ดด้วยยังก็แล้วแต่เขาปลาหาของปลามีไงบอกห้างเธอสนจือได้ไปดูไรจำได้ว่าเครือเขาลงมันอยู่หม่องใดไปรู้จำได้
นี่กับผู้เขาเจ้าเขาปลาดูเขาเจ้าก็สิจักเนาะเพื่อเขาลงผู้ใดบอกเคยเขาปลากับสิบ่หูว่ามันเป็นยังไงข่อยลองหูจักว่าต้นมันเป็นไงไปดีกว่าเดี๋ยวละคลิปนี้ขออภัยในความไม่เรียบร้อยโอ้ยคลิปนี้ขออภัยในความบ่เรียบร้อย